ศาลาไม้ไผ่ยอดฮิตนะครับตัวนี้ขายดีในทุกฤดูกาลเลยนะครับไม่ว่าจะหน้าร้อนนะครับหน้าฝนหรือหน้าหนาวนะครับรุ่นนี้จะขายได้ตลอดนะครับมีวางหน้าร้านก็คือขายเกลี้ยงตลอดนะครับวิดีโอนี้จะพามาดูรายละเอียดสเปคงานนะครับของศาลาไม้ไผ่รุ่นนี้นะครับของซุ้มไม้ไผ่รุ่นนี้นะครับบางท่านอาจจะเรียกกระท่อมไม้ไผ่ก็แล้วแต่สะดวกนะครับหลังนี้ที่เห็นอยู่ในวิดีโอนะครับตัวนี้จะเป็นหลังคาทรงธรรมดานะครับเป็นหลังคาหญ้าแฝกนะครับจะใช้ไม้ไผ่สานทับด้านบนนะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้ลมพัดหญ้าแฝกเปิดขึ้นนะครับจะมีที่พนักพิงนะครับที่ให้เราสำหรับนั่งพิงอยู่3ด้านนะครับด้านกว้างแล้วก็ด้านยาวนะครับด้านกว้าง2ด้านด้านยาว1ด้านนะครับจะเป็นทางเข้าทางออกทางเดียวนะครับตัวนี้ไผ่หญ้าหนาๆแบบนี้นะครับหญ้าแฝกเลือกให้หนาๆแบบนี้นะครับโค้งด้านบนแบบนี้นะครับมุงหญ้าให้ถี่ๆนะครับแบบนี้ใช้งานได้นานนะครับตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับลูกค้าก็สั่งให้ทำเป็นลวดลายให้นะครับตัวนี้ทำเป็นลายผีเสื้อคู่ตามที่ลูกค้าขอมานะครับหางหญ้าแฝกก็จะปล่อยให้ยาวๆแบบนี้นะครับเพื่อที่จะกันแสงแดดสาดนะครับในส่วนของหญ้าแฝกกับหญ้าคาต่างกันยังไงนะครับในส่วนของหญ้าคาหางจะไม่ยาวแบบนี้นะครับหางจะไม่ยาวแบบนี้จะไม่ยาวเหมือนหญ้าแฝกเดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับตัวนี้คือถ่ายตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เพ้นลายนะครับยังไม่ได้ทำลวดลายนะครับตัวนี้จะมีความกว้างนะครับอยู่ที่1.80 เซนติเมตรนะครับจากริมนี้นะครับไปถึงฝั่งด้านในนะครับแล้วก็ความยาวนะครับจะอยู่ที่2.10 เซนติเมตรนะครับความสูงจะอยู่ที่1.85 นะครับของเสานะครับกำลังพอดีนะครับในส่วนของแท่นนั่งนะครับแท่นนั่งจะอยู่ที่60 เซนติเมตรจะนั่งหย่อนขาได้สบายๆนะครับลำไม้ก็เลือกให้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับคัดไม้ทำให้ใหญ่ๆแบบนี้เลยส่วนความแข็งแรงก็จะทำเป็นตัวกากบาทให้นะครับป้องกันการโยกนะครับพนักพิงนะครับจะทำเป็นลูกกรงถักล้อมรอบเลยนะครับทั้ง3ด้านด้านกว้างด้านยาวนะครับด้านกว้างจะ2ด้านนะครับด้านยาว1ด้านนะครับแบบนี้นะครับส่วนตัวแล้วนะครับสำหรับช่างว่าขนาดนี้นะครับช่างคิดว่าขนาดนี้นะครับเหมาะพอดีนะครับสำหรับนั่งเล่นนะครับในสวนนะครับหรือว่าวางหน้าบ้านหลังบ้านเราอย่างนี้นะครับไว้นั่งพักผ่อนนะครับหลบอากาศร้อนอย่างนี้นะครับขนาดนี้พอดีนะครับในส่วนของเสาก็จะเป็นลืมบอกไปนะครับจะเป็นไม้ไผ่หนามนะครับไม้ไผ่บ้านชาวบ้านจะเรียกไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่หนามหรือไผ่สีสุกนะครับซึ่งเขาจะให้ความเหนียวนะครับความเหนียวความแข็งแรงนะครับตัวนี้ก็จะรอทำหลังคายกมาใส่นะครับคือจะทำหลังคากับตัวโครงหลักแยกกันนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทำแยกกันแบบนี้นะครับเราใช้งานไปสัก2 ปี3 ปีนะครับหลังคาจะพังก่อนเราก็มาสั่งเป็นหลังคาขึ้นไปสวมโครงเดิมได้นะครับถ้าเกิดโครงพังก่อนหลังคายังดีเราก็สั่งแค่โครงไปใช้หลังคาตัวเดิมได้นะครับท่านไหนที่สนใจก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับหรือไม่ก็โทรหรือทักมาทางที่อยู่ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอนะครับในส่วนของท่านไหนที่อยากเรียนรู้งานไม้ไผ่นะครับก็ทักเข้ามาสอบถามนะครับเรามีคอร์สสอนนะครับหรือไม่ก็สมัครเป็นสมาชิกมาก็ได้นะครับกำลังจะเริ่มทำเป็นระบบสมาชิกนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เรียนรู้การทำงานเกี่ยวกับงานไม้ไผ่การแปรรูปไม้ไผ่เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเพื่อให้การเข้าถึงการเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับสะดวกตอนไหนก็เข้าไปรับชมเข้าไปเรียนรู้ในคลิปได้เลยนะครับจะมีเทคนิคการทำงานต่างๆนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับจะบอกให้ละเอียดนะครับแล้วก็วิธีที่ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นให้ชิ้นงานดูดีและก็แข็งแรงนะครับสนใจก็สมัครสมาชิกกันมาได้เลยนะครับถ้าไหนที่อยากให้ทำวิดีโอสอนอันไหนก่อนนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้านของเรานะครับทำวิดีโอดีๆนะครับทำวิดีโอแนะนำดีๆนะครับให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสวัสดีครับ